เวลาที่เราไปเที่ยวนะครับแล้วก็ถ่ายภาพออกมาได้ภาพท้องฟ้าที่ไม่สวยงามมากนักนะครับเนื่องจากปัจจัยทางด้านาแสงหรือว่าเมฆที่มาบดบังแสงอะไรพวกนี้นะครับเราสามารถใช้โปรแกร,รม Photoshop ในการทำให้ท้องฟ้าเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในลักษณะที่ดีขึ้นได้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่า Photoshop ในเวอร์ชันสองพนี่นะครับมี เครื่องมือนะครับมาช่วยเราให้สามารถทำงานได้ง่ายนะครับโดยปกติเวลาที่เราจะทำการแก้ไขเปลี่ยนแปลงพื้นที่ใดๆก็คือในส่วนของท้องฟ้าเนี่ยนะครับเราก็ต้องสร้าง selection ล้อมรอบนะครับไม่ว่าจะาใช้เครื่องมือใดๆในการสร้างนะครับก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับแต่ว่าการสร้าง selection เนี่ยก็จะเห็นว่าไม่ได้สร้างกันง่าย เพราะว่ามันก็จะมีในส่วนของคลื่นลิ้วรอยต่างๆที่บางครั้งเราอาจจะเข้าไปได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นใน Photoshop เวอร์ชั่น2023นี s e l e c t i o ะครับมี l e c t i o นตัวหนึ่งที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถสร้าง Selection ในส่วนของท้องฟ้าได้ง่ายขึ้นนะครับ l o n t i o นนี้ก็จะมีชื่อว่า Sky นะครับวิธีการใช้ไม่ยุ่งยากเลยนะครับเราไปที่เมนู Select นะครับคลิกไปที่ Select 1ครั้งนะครับแล้วก็เลื่อนมาที่เมนูที่ชื่อว่า Sky หลังจากคลิกแล้วนะครับก็รอให้โปรแกรมเนี่ยประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับก็จะใช้เวลานะครับก็ขึ้นอยู่กับสเปคเครื่องแล้วก็ความละเอียดของภาพนะครับว่ามันมีความละเอียดมากขนาดไหนถ้าหากว่าภาพมีความละเอียดมากก็อาจจะใช้เวลาในการคำนวณสักพักหนึ่งนะครับและนี่นะครับเราก็จะเห็นว่าขณะนี้โปรแกรม Photoshop เนี่ยเขาได้ทำการสร้าง selection เลือกในส่วนของท้องฟ้าให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และเราก็สามารถที่จะปรับท้องฟ้ากันได้ง่ายขึ้นนะครับมาดูวิธีการปรับท้องฟ้านะครับลองใช้เมนู Image นะครับเลือก Adjustment นะครับแล้วก็อาจจะใช้เมนู Hue and Saturation ก็ได้นะครับแล้วก็ลองปรับดูนะปรับในส่วนของ s t u r a t i o นนะครับลองคลิกโอเคดูนะครับก็จะเห็นว่าท้องฟ้านะครับมีความสดใสมากขึ้นกว่าเดิมนะครับจะเห็นว่าวิธีการแบบนี้เนี่ยง่ายมากๆเลย สำหรับ Photoshop 2023นะครับต่อไปนะครับเราก็จะเอา Selection ออกคุณจะกด c t r o l D ก็ได้หรือว่าคุณจะใช้เมนู select แล้วก็เลือก D select ก็ได้เพียงเท่านี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการใช้ Selection ที่เรียกว่า Sky เพื่อปรับแต่งท้องฟ้าให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ